กฎหมายพรรคเพื่อไทยระดับเซียนขั้นเทพเดินชนกันล้นพรรคแต่เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกลับดอดเงียบไปพบวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายตั้งแต่ยุคทักษิณชินวัตรเรื่องอำนาจจนมาสู่ยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพาทางตันทะลวงทางออกข้อกฎหมายให้ได้ทุกเรื่องขึ้นแท่นปรมาจารย์กฎหมายอันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนไม่เรียกใช้บริการสำหรับนายกเศรษฐาที่เจอปัญหากวนใจไร้สมาธิทำงานบริหารประเทศจากปมโดนหางเลขเพราะไปตั้งรัฐมนตรีมีมนทินพิชิตชื่นบานอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายเป็นการกระทำผิดจริยธรรมและขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญเข้าทาง40สวยื่นดาบให้ศาลรัฐธรรมนูญฟันล่าสุดสมชายแสวงการ1ใน40สวออกมาขย่มซ้ำแบบไม่กลัวโดนเช็คบินย้อนหลังด้วยการกล่าวว่ายังไงไม่ถอนชื่อแม้จะมีแรงกดดันมากเพียงไรก็ตามเพราะนายกต้องรับผิดชอบต่อการนำรายชื่อครม.ขึ้นทูลเกล้าถ้ารู้ว่านายพิชิตมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติแต่ยังนำชื่อขึ้นทูลเกล้านายกก็จะมีความผิดจริยธรรมร้ายแรงนับถอยหลังนายกเศรษฐาเหลือเวลาไม่ถึง15วันต้องชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญให้เคลียร์นับเป็นช่วงเวลาบีบหัวใจสุ่มเสี่ยงตายน้ำตื้นจึงไม่แปลกหากนายกเศรษฐาเลือกไปสู่ฮกเซียนกฎหมายขั้นเทพอย่างอาจารย์วิษณุเพราะอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญปี2560ฉบับปราบโกงผู้ที่ปลุกปั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นคือวิษณุเครืองามฉายาเนติบริกรยุคทักษิณนั่นเองหากจำกันได้เพียง2สัปดาห์หลังบิ๊กตู่ยึดอำนาจ22พฤษภาคม2567ตั้งวิษณุร่วมกับมีชัยฤชุพันธ์เข้ามารับหน้าที่ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจารย์วิษณุเคยเล่าประสบการณ์ร่วมงานกับรัฐบาลผ่านสื่อมวลชนว่ารัฐบาลอานันต์ปัญญารชุนเสียเวลาครึ่งหนึ่งของรัฐบาลไปกับการแก้ปัญหาศึกตุลาการรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เสียงบประมาณและใช้เวลาไปกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมใน48จังหวัดจนเกือบไม่ได้ทำอย่างอื่นหรือแม้แต่รัฐบาลสมัครสุนทรเวชและสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ได้ทำอะไรนอกจากการแก้ปัญหาม็อบแม้แต่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเช่นกันหมดเวลากับการแก้ปัญหาม็อบสีเสื้อการผลักดันนโยบายสำคัญออกมาได้แค่บางส่วนดีกรีอาจารย์วิษณุเป็นผู้รู้ด้านกฎหมายและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทยคลุกคลีในทุกวงการตั้งแต่นักธุรกิจนักการเมืองและชนชั้นนำเคยเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถึง9นายกรัฐมนตรีที่สำคัญเป็นคนตรวจประวัติและคุณสมบัติรัฐมนตรีทุกคนก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าลงนามด้วยลายมือตัวเองรับรองรัฐมนตรีนับพันคนก่อนพาไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่ทั้งยังทำงานพัวพันกับประมุข3ฝ่ายทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการมาแล้วกว่า40ปีดังนั้นอาจารย์วิษณุจึงพอเดาทางออกว่าคดีของนายกเศรษฐาจะรอดหรือร่วงจึงไม่แปลกทำไมวันนี้อาจารย์วิษณุกลับมาเป็นกุญซือให้กับรัฐบาลเศรษฐาอีกครั้งอีกผู้นำที่ต้องลุ้นระทึกว่าจะรอดหรือร่วงนั่นคือทักษิณกองเชียร์เสื้อแดงใจเต้นรัวเพราะในวันพุธที่29พฤษภาคมนี้อัยการสูงสุดนัดฟังคำสั่งคดีที่เคยถูกอดีตอัยการสูงสุดสั่งฟ้องในความผิดข้อหามาตรา112เมื่อปี2558กรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่ประเทศเกาหลีใต้ในทางการเมืองจึงเดาทางกันว่าน่าจะออกมาใน3ทางดังนี้ 1. อัยการสูงสุดเลื่อนการสั่งคดีออกไปก่อน 2. อัยการสูงสุดสั่งฟ้องและ 3. อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเช็คท่าทีของวินยัตชาติมนตรีทนายความทักษิณในคดี112ยังไม่รู้ตัวเลยว่าคดีของเจ้านายตัวเองจะออกหัวหรือก้อยสำหรับคดีทักษิณย้อนไทม์ไลน์ไปเมื่อ2558ทักษิณจ้อสื่อเกาหลีใต้พาดพิงสถาบันต่อมากองทัพบกแจ้งความเอาผิดจนถึงปี2559ตำรวจส่งสำนวนคดีให้อัยการสูงสุดและอัยการสั่งฟ้องคดี112และพรบคอมพิวเตอร์จนกระทั่งรัฐบาลเพื่อไทยกลับมาเรืองอำนาจในปี2566วันที่22สิงหาคมทักษิณเดินทางกลับประเทศตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคดีมาตรา112จึงเริ่มขยับโดยทักษิณให้การปฏิเสธและขอความเป็นธรรมเพื่อต่อสู้คดีทั้งยังยกหูหาจักรภพเพ็ญแขที่ลี้ภัยคดี112ในต่างประเทศถึง15ปีให้กลับมาสู้คดีดังนั้นหากทักษิณไม่มั่นใจว่าจะรอดคมดาบคดี112คงไม่ยกหูหาจักรภพลูกน้องเก่าให้กลับไทยเพื่อมาสู้คดีสำหรับคดีจักรภพคดีมาตรา112อัยการสั่งไม่ฟ้องไปหลายปีเหลือ2คดีคือคดีอาวุธปืนและคดีขัดคำสั่งคสช.แต่ก็มีบางคนที่ไม่ยอมกลับมาเช่นจอมเพชรประดับไม่ยอมกลับไทยหากไม่มีการนิรโทษกรรมอย่างทั่วหน้ารวมคดี112เข้าไปด้วยจึงจะยอมกลับไทยในทางการเมืองจึงฟันธงได้ว่าคดี112
ของนายใหญ่เพื่อไทยน่าจะรอดสูงสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่เป็นคู่ปรับกับระบอบทักษิณมาอย่างยาวนานย่อมต้องแช่งให้ทักษิณโดนคดี112อยู่แล้วอาทิวชระเพชรทองร้องต่ออัยการสูงสุดให้ยืนกรานในคำสั่งของอัยการสูงสุดที่ออกคำสั่งว่าให้ดำเนินคดีตามมาตรา112แก่ทักษิณพร้อมกับกล่าวดักคอว่าอัยการสูงสุดต้องยึดหลักตามอัยการสูงสุดท่านเดิมเพื่อดำรงไว้ซึ่งหลักนิติรัฐและนิติธรรมขอให้อัยการสูงสุดพิจารณาทั้งพยานหลักฐานจากอัยการและจากฝ่ายนายทักษิณอย่างเป็นธรรมอย่าใช้กระบวนการยุติธรรม2มาตรฐานเพื่อรับประกันความเสี่ยงไม่ให้ตกเก้าอี้นายกเศรษฐาถึงขนาดยอมไปสู่ฮกอาจารย์วิษณุถึงบ้านเพื่อให้ช่วยผ่าทางตันปมตั้งรัฐมนตรีสายล่อฟ้ายอมใช้บริการเซียนเหนือเซียนทางกฎหมายโอกาสรอดย่อมมีสูงหรือแม้แต่คดี112ของทักษิณในวันที่29พฤษภาคมนี้คอการเมืองฟันเปรี้ยงรอดคมดาบชัวมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ